พี่น้องเคยเจอปัญหาแบบนี้บ่ครับเวลาเราหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปงานบุญงานแต่งถ่ายคลิปลูกหลานเราวิ่งเล่นหรือถ่ายบรรยากาศแถวบ้านพอเอามาเปิดดูอีกทีป่าโตภาพสั่นยังกับแผ่นดินไหวไหม ต้องไปหาซื้อไม้กันสั่นหรือพวกกิมบอลกันวุ่นวายนะครับแล้วราคาอุปกรณ์พวกเนี้ยถ้าเป็นของดีๆมันก็ไม่ใช่ถูกเด้อแถมเวลาใช้ทีเนี่ยก็ต้องถือไปมาเกะกะอีกต่างหากแม้แต่วันเนี้ยเผอิญแอดไปเห็นคลิปหนึ่งเป็นมือถือรุ่นใหม่ที่ฟิวชั่นเทคกล้องไม้กันสั่นเอามารวมกันไว้ในเครื่องเดียวครับแถมเจ้าตัวกล้องเนี่ยมันยังสามารถป๊อปอัพโผล่หัวออกมาหันซ้ายหันขวาหันมองหน้ามองหลังดูเผินๆเนี่ยเหมือนมือถือมันเป็นหุ่นยนต์ส่วนตัวเราไหมจนเขาตั้งชื่อมันว่า Honor Robot Phone หรือมือถือหุ่นยนต์นั่นเองครับผมแต่ว่ามันจะเป็นแค่ของเล่นราคาแพงที่ทำออกมาหลอกขายคนมีตังค์หรือเป็นเทคล้ำๆที่ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยสามารถนำเอาไปทำมาหากินได้หรือเปล่ามาเดี๋ยวแอด15ไปซองมึงนะครับพี่น้องแอดสรุปความว้าวออกมาเป็น4พาร์ทได้ประมาณนี้เด้อครับพาร์ทที่1คือเทคที่ทำให้เมื่อเราถ่ายคลิปด้วยมือถือตัวเนี้ยภาพมันอาจจะนิ่งกลิปเหมือนจับวางไม่ต้องมีไม้กันสั่นตื้อให้เกะกะอีกต่อไปเด้อเพราะกลไกข้างในนั้นน่ะเขาใช้มอเตอร์ขนาดเล็กที่สุดในอุตสาหกรรมคือเล็กกว่ามอเตอร์ของไม้กันสั่นทั่วไปถึง 70% ครับแต่ประสิทธิภาพที่เขาขิงไว้ด้วยครับคือเมื่อเอาไปทดสอบเดินถ่ายชนกับ iPhone รุ่นล่าสุดเนี่ยปรากฏว่า iPhone เนี่ยภาพสั่นกระพือตามแรงเดินแต่เจ้า Honor ตัวเนี้ยภาพกลับนิ่งสนิทครับไม่ว่าจะแกว่งมือหันซ้ายหันขวาบิดข้อมือไปมามอเตอร์จิ๋วข้างในเครื่องมันน่ะจะขยับสวนทางเพื่อชดเชยการสั่นสะเทือนทั้งแนวตั้งแนวราบภาพมันเลยออกมานิ่งกริบครับผมพาร์ทที่2คือเทคบังคับการสั่งหมุนกล้องได้ตามใจนึกเช่นสั่งหมุนควง90องศาได้ภาพหมุนควงสไตล์ภาพยนตร์สั่งหมุน180องศากล้องจะเงยขึ้นมองท้องฟ้าแล้วค่อยๆหมุนรอบตัวเองซึ่งเหมาะกับการถ่ายดาวตอนกลางคืนมากครับมีระบบล็อกเส้นขอบฟ้าคือแบบไม่ว่าพี่น้องเนี่ยจะเอียงตัวเครื่องไปทางไหนหัวกล้องน่ะจะหมุนสวนทางเพื่อรักษาให้ภาพตรงเป๊ะไม่เอียงตามมือเราเด็ดขาดครับมีระบบ FPV ล็อกมุมมองเหมือนตาเรามองนะครับหรือล็อกมุมมองลงพื้นดินก็ทำได้หมดและความพิเศษคือเนื่องจากกล้องมันติดอยู่กับตัวเครื่องโดยตรงเนาะการตอบสนองต่อคำสั่งมันจึงเร็วและลื่นไหลกว่าการเอาโทรศัพท์ไปต่อเข้ากับไม้กันสั่นภายนอกด้วยครับพาร์ทที่3ครับอันนี้แหละครับที่เรียกว่าหุ่นยนต์ของจริงแค่เราแตะหน้าจอเลือกตัวเราหรือเลือกวัตถุเช่นกระป๋อง 2G นะครับกล้องมันก็จะล็อกเป้าหมายทันทีพอเราเดินไปทางซ้ายกล้องจะหมุนตามไปทางซ้ายเราเดินไปทางขวากล้องก็จะหมุนตามไปทางขวามันหมุนกวาดได้กว้างถึง310องศาครับนั่นหมายความว่ากล้องอันเดียวกันเนี่ยสามารถหมุนจากด้านหลังพลิกกลับมามองหน้าเราเพื่อใช้เป็นกล้องหน้าสำหรับคอหาเพื่อนหรือไลฟ์สดได้ทันทีครับและกล้องที่หมุนมาหาเราเนี่ยไม่ใช่กล้องหน้ากากๆเด้อแต่มันคือกล้องหลักความละเอียดสูงถึง200ล้านพิกเซลคิดเบิ่งเด้อครับเวลาพี่น้องวิดีโอคอลหรือไลฟ์ขายของแถวบ้านเนี่ยเราแค่วางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะแล้วเดินไปเดินมาหยิบของหัวกล้องมันจะค่อยๆหันตามเราไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องจับมือถือเลยเด้อนอกจากนี้มันยังถ่ายภาพพาโนรามาได้แบบที่มือเราไม่ต้องเกรงแม้แค่วางเครื่องไว้กดปุ่มเดียวกล้องมันก็จะหมุนแชะ4มุมแล้วเอาภาพมารวมกันโดยอัตโนมัติหรือถ้าจะถ่ายรูปกลุ่มใหญ่ๆมันก็หมุนถ่ายให้9ภาพแล้วเอามาต่อกันเป็นภาพกว้างพิเศษได้แบบสบายๆครับผมพาร์ทสุดท้ายคือความล้ำของระบบ AI ที่เราสั่งการครับเพียงแค่ยกมือขึ้นแล้วพลิกฝ่ามือเจ้า AI เนี่ยก็จะตื่นขึ้นมาทำงานครับเราสามารถสั่งให้มันถ่ายรูป
หรือแม้กระทั่งสั่งให้เต้นตามจังหวะเพลงหัวกล้องมันก็จะโยกหัวไปมาตามจังหวะเพลงแบบชิวๆครับพี่น้องหรือจะเล่นสนุกเวลาเราทานข้าวกับเพื่อนๆเนาะแล้วถาม AI ว่าวันเนี้ยใครควรจะเป็นคนจ่ายตังค่าข้าวเจ้ากล้องมันก็จะหมุนสแกนหน้าทุกคนรอบโต๊ะแล้วฟ้องขึ้นมาว่าคนนี้แหละควรจ่ายมันเป็นกิมมิกน่ารักนะครับเอาไว้เรียกรอยยิ้มได้น้ำด้วยครับผมพี่น้องครับเราลองมาวิเคราะห์กันดูด้วยครับว่าทำไม Honor ถึงยอมลงทุนสร้างมือถือแบบนี้ขึ้นมาคือถ้ามองในเชิงเทคโนโลยีเนี่ยการบีบอัดชิ้นส่วนมอเตอร์ให้เข้าไปอยู่ในมือถือได้เนี่ยโดยที่ยังคงรักษามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นไว้ได้และใส่แบตความจุสูงชิปตัวท็อปหน้าจอสว่างสู้แดดได้แบบชิวๆแอดว่าถือเป็นปรากฏการณ์ทางวิศวกรรมที่สุดจัดมากๆเลยครับผมแนวโน้มของโลกสมาร์ทโฟนในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มถึงทางตันครับในเรื่องของรูปร่างหน้าตาทุกค่ายเนี่ยทำรูปทรงสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเหมือนกันหมดต่างกันแค่กล้องชัดขึ้นหน้าจอลื่นขึ้นนิดหน่อยคนก็เลยรู้สึกไม่อยากเปลี่ยนมือถือใหม่นะครับยังหน่อยกับแอปคนหนึ่งแหละ ค่าย Honor เนี่ยจึงพยายามสร้างสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาครับเพื่อฉุดให้ตลาดเนี่ยตื่นตัวโดยอาศัยเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Embody AI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่มีรูปร่างขยับเคลื่อนไหวได้ครับคิดภาพง่ายๆครับก็เอาสมองกล AI เนี่ยไปใส่ในมือถือแล้วมีชิ้นส่วนก็คือกล้องนะครับมันขยับได้บวกกับหน้าจอที่จะคอยติดต่อกับเรานะครับแล้วมันก็จะไม่ใช่แค่ตอบคำถามเป็นตัวหนังสือในจอเหมือนเดิมเด้อแต่มันจะมีหัวกล้องที่ขยับหันมองสื่อสารและโต้ตอบกับมนุษย์ได้เหมือนจริงขึ้นทางกายภาพครับซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของการหลอมรวมระหว่างโทรศัพท์มือถือกับหุ่นยนต์รับใช้ประจำบ้านให้กลายเป็นชิ้นเดียวกันครับพี่น้องค่ายมือถือจีนในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เดินตามหลังค่ายฝรั่งอย่าง Apple หรือ Samsung อีกต่อไปแล้วเด้อเขาเองก็ต้องการลบภาพจำเดิมๆด้วยการโชว์ของล้ำๆก่อนใครเพื่อปักธงในใจคนว่าถ้าอยากได้เทคโนโลยีแห่งอนาคตต้องมามองที่แบรนด์จีนและ Honor เองเนี่ยก็ประกาศเปิดโค้ดคำสั่งของกลไกหัวกล้องเนี่ยให้นักพัฒนาแอปทั่วโลกเนี่ยนำไปต่อยอดได้ครับซึ่งในอนาคตเราอาจจะได้เห็นแอปพลิเคชันใหม่ๆเช่นแอปตรวจจับโจรเข้าบ้านที่กล้องหมุนสแกนได้รอบทิศทางหรือแอปสอนออกกำลังกายที่กล้องจะคอยหันมองและตรวจเช็คท่าทางของเราได้เด้อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือเทคกลไกจิ๋วหรือไมโครโรบอติกแบบเนี้ยจะถูกพัฒนาให้มีขนาดเล็กลงทนทานขึ้นและถูกลงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับเราอาจจะได้เห็นไม่ใช่แค่กล้องหมุนได้นะครับแต่อาจจะได้เห็นอุปกรณ์ไอทีใกล้ตัวที่มีชิ้นส่วนขยับได้เพื่อปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานตามพฤติกรรมของเราได้แบบอัตโนมัติครับผมเรื่องนี้แอดรู้สึกว่ามันเหมือนปรินเตอร์อิงเจ็ตสมัยก่อนนะครับที่อัปเกรดโดยการติดแท่งเหมืองแม้โมแน่เด้อครับพี่น้องมันอาจสิเป็นแนวทางให้เกิดอาชีพใหม่ก็ได้อย่างเช่นร้านเปิดรับติดตั้งระบบไมโครโรบอติกให้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในบ้านให้กลายเป็นน้องๆหุ่นยนต์กระไดเดอร์สรุปก็คือว่าเจ้า Honor Robot Phone เครื่องเนี้ยถือเป็นก้าวสำคัญของนวัตกรรมโลกที่กล้าคิดกล้าทำจับเอามอเตอร์ไม้กันสั่นเนี่ยยัดใส่เข้าไปในมือถือได้สำเร็จครับพี่น้องทำให้การถ่ายคลิปยากๆเนี่ยทำได้โดยฝีมือชาวบ้านธรรมดาแบบพวกเข้านี่แหละครับแถมมันยังสามารถเป็นหุ่นยนต์จิ๋วประจำตัวเราได้ด้วยอันนี้แหละครับที่แอดมัก ถ้าชอบสาระล้ำๆเล่าบ้านๆแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ